ในบทที่ 2 ตอนที่ 2 นี้ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับมาตรฐานการพยาบาลเพื่อป้องกันการติดเชื้อในกระแสเลือดที่สัมพันธ์กับสายสวนหลอดเลือดดำส่วนกลางหรือ CLABSI ค่ะ ในตอนที่ 2 นี้นะคะ ทุกคนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับมาตรฐานการพยาบาลเพื่อป้องกันการเกิด CLABSI ค่ะซึ่งครอบคลุมตั้งแต่กระบวนการก่อนใส่สาย การดูแลระหว่างคาสาย จนกระทั่งเอาสายออกค่ะ การพยาบาลก่อนใส่สายสวนหลอดเลือดดำกลางประกอบด้วย การเลือกตำแหน่งที่เหมาะสม การเตรียมเครื่องมือและอุปกรณ์ที่ถูกต้อง รวมทั้งการฆ่าเชื้อบริเวณผิวหนังในการใส่สายสวนอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ การเลือกตำแหน่งในการใส่สายสวนหลอดเลือดดำกลางมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อความเสี่ยงในการเกิด CLABSI โดยตำแหน่งที่นิยมใช้ได้แก่ หลอดเลือดดำคอหรือ internal jugular vein หลอดเลือดดำใต้ไหปลาร้าหรือ subclavian vein และหลอดเลือดดำที่ขาหนีบหรือ femoral vein จากการศึกษาพบว่าหลอดเลือดดำใต้ไหปลาร้าหรือ subclavian vein เป็นตำแหน่งที่เสี่ยงต่อการติดเชื้อ CLABSI น้อยที่สุดเมื่อเทียบกับตำแหน่งอื่นๆ อย่างไรก็ตามแพทย์อาจพิจารณาตามความเหมาะสมเพื่อลดความเสี่ยงในด้านอื่นๆของผู้ป่วยร่วมด้วยนอกจากนี้ผิวหนังบริเวณที่จะใส่สายจะต้องมีความสมบูรณ์ไม่มีแผลถลอกหรืออาการปวดบวมแดงร้อนเพื่อลดความเสี่ยงในการนำเชื้อเข้าสู่ร่างกายค่ะการเตรียมเครื่องมือและอุปกรณ์ที่ปราศจากเชื้อเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งบุคลากรทางการแพทย์ต้องมั่นใจว่าอุปกรณ์ทุกชิ้นที่ใช้ในการใส่สายสวนนั้นผ่านการฆ่าเชื้ออย่างถูกวิธีและอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานเพื่อป้องกันการปนเปื้อนนอกจากนี้ผู้ทำหัตถการและผู้ช่วยเหลือจะต้องสวม Maximum Barrier Precaution ซึ่งประกอบด้วยหมวกคลุมผมหน้ากากอนามัยชุดกาวปราศจากเชื้อและถุงมือปราศจากเชื้อและนอกจากนี้ใช้ผ้าปราศจากเชื้อผืนใหญ่คลุมตัวผู้ป่วยทั้งหมดยกเว้นบริเวณที่จะทำการใส่สายสวนเพื่อสร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดเชื้อมากที่สุดค่ะก่อนใส่สายทำความสะอาดผิวหนังตำแหน่งที่จะใส่สายสวนด้วยน้ำยา 2% คลอร์เฮกซิดีนใน 70% แอลกอฮอล์และรอให้แห้งแต่สำหรับเด็กที่อายุต่ำกว่า 2 เดือนให้เลือกใช้น้ำยา 10% โพวิโดนไอโอดีนเพื่อลดการระคายเคืองที่ผิวหนังต่อไปเป็นการพยาบาลระหว่างคาสายสวนหลอดเลือดดำส่วนกลางประกอบด้วย การดูแลแผลบริเวณสายสวนหรือ exit site การป้องกันการปนเปื้อนบริเวณรอยต่อของสายสวนหรือ catheter hub contamination และการป้องกันการปนเปื้อนของยาหรือสารน้ำที่ให้ทางหลอดเลือดดำส่วนกลางการดูแลแผลบริเวณ exit site เป็นสิ่งสำคัญหากแผลแห้งดีควรปิดแผลด้วยแผ่นฟิล์มใสปราศจากเชื้อหรือ transparent dressing เพื่อให้สามารถมองเห็นลักษณะแผลได้ง่ายและช่วยป้องกันแผลเปียกน้ำได้แผ่นฟิล์มใสบางชนิดอาจจะมีน้ำยาฆ่าเชื้อเช่นคลอร์เฮกซิดีนกลูโคเนตเพื่อป้องกันในการติดเชื้ออย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะกรณีปิดแผลด้วย transparent dressing สามารถเปลี่ยนทำแผลได้ทุก 7 วันกรณีแผลไม่แห้งหรือมีเลือดซึมสามารถปิดด้วยสเตอไรด์กอซและเปลี่ยนทำแผลทุก 2 วันค่ะสิ่งที่ต้องเน้นย้ำก็คือหากวัสดุปิดแผลสกปรกหลุดลอกหรือชื้นแฉะจะต้องทำการเปลี่ยนแผลทันทีเพื่อรักษาภาวะปลอดเชื้อและป้องกันเชื้อเข้าสู่บริเวณปากแผลการป้องกัน catheter hub contamination หรือการปนเปื้อนบริเวณข้อต่อสายสวนเป็นอีกหนึ่งจุดที่ต้องระมัดระวังอย่างยิ่งเนื่องจากเป็นจุดที่มีการเชื่อมต่อและมีการถอดเข้าถอดออกของอุปกรณ์ต่างๆอยู่บ่อยครั้งเพราะฉะนั้นก่อนการใช้งานให้สครับจุดเชื่อมต่อหรือ Hub ด้วย 70% แอลกอฮอล์อย่างน้อย 15 วินาทีแล้วทิ้งไว้ให้แห้งก่อนใช้งานอย่างน้อย 30 วินาทีหรือใช้ฝาปิดฆ่าเชื้อที่เรียกว่า antiseptic cap ปิด catheter hub ทดแทนการสครับ the hub และต้องเปลี่ยนฝาปิดฆ่าเชื้อใหม่ทุกครั้งหลังใช้งานด้วยนะคะสุดท้ายการป้องกันการปนเปื้อนของยาและสารน้ำที่ให้ทาง CVC ก็เป็นสิ่งสำคัญแม้จะพบน้อยแต่ก็สามารถเป็นช่องทางให้เกิดการติดเชื้อได้
บุคลากรทางการแพทย์ต้องปฏิบัติตามหลักปราศจากเชื้ออย่างเคร่งครัดในทุกๆขั้นตอนของการเตรียมและให้ยาหรือสารน้ำผ่านทาง CVC เพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีการปนเปื้อนของเชื้อโรคตั้งแต่ต้นทาง ตรวจสอบและบันทึกวันเวลาที่เริ่มใช้และวันเวลาที่หมดอายุของชุดอุปกรณ์ให้สารน้ำต่อชุดสายสารน้ำให้ชิดขวดเพื่อป้องกันการปนเปื้อนบริเวณรอยต่อเมื่อต้องใช้งานซ้ำปลดข้อต่อหรือสายพ่วงต่างๆที่ไม่จำเป็นออกไปเปลี่ยนชุดให้สารน้ำทุก96ชั่วโมงแต่กรณีให้สารอาหารทางหลอดเลือดดำให้เปลี่ยนทุก24ชั่วโมงค่ะนอกจากนี้จะต้องประเมินลักษณะปวดบวมแดงร้อนสิ่งคัดหลั่งต่างๆบริเวณแผลตรวจดูความสมบูรณ์ของไหมเย็บและประเมินความจำเป็นของการใส่สายสวนทุกวันหากพบว่าแผลมีลักษณะผิดปกติหรือไม่มีความจำเป็นในการคาสายสวนหลอดเลือดดำกลางแล้วจะต้องรายงานแพทย์เพื่อพิจารณาเอาสายออกทันทีหากผู้ป่วยมีการติดเชื้อแคปซี่อาจจะอันตรายถึงชีวิตได้แต่พยาบาลอย่างพวกเราสามารถที่จะป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์เหล่านั้นได้ค่ะแค่เรารู้จุดเสี่ยงและปฏิบัติตามมาตรฐานการพยาบาลที่ถูกต้องตามที่ได้เรียนรู้มาความใส่ใจเล็กๆของพวกเราอาจหมายถึงความปลอดภัยที่ยิ่งใหญ่สำหรับผู้ป่วยนะคะ